พวกเราใช้ชีวิตติดอยู่ในถ้ำกันหรือเปล่านั่นเป็นคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวนัดสัปดาห์นี้ค่ะเล่าเรื่องแบบไวๆก็คือว่านัดเป็นคนติดบ้านค่ะชอบอยู่คนเดียวแค่มีหนังสือกับพื้นที่ส่วนตัวก็อยู่ได้เป็นวันๆแล้วแต่สัปดาห์ก่อนมีโอกาสลงกรุงเทพแวะเข้าไปทำธุระค่ะแต่ละคนที่นัดได้เจอก็จะพูดว่าโหนัดออกจากถ้ำอย่างนี้ต้องฉลองก็เลยได้กินมื้อใหญ่หลายมื้อติดกันเลยล่ะค่ะ พอได้ฟังว่านัดใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือฉันกำลังใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่านะวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องถ้ำ3ถ้ำที่กีดกันเราให้ออกห่างจากความเป็นจริงของโลกใบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ3ถ้ำที่ว่าก็คือ Echo Chamber Filter Bubble และถ้ำของเพลโตค่ะวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะมาเริ่มกันที่ถ้ำแรกก่อนเลยนะคะ Echo Chamber เสียงกึกก้องในถ้ำของคุณ CEO นัดรู้จักคำว่า Echo Chamber Effect ครั้งแรกจากการคุยกับคุณ CEO คนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนค่ะคุณเขาเล่าว่าเหตุผลที่เขาชอบไปสัมมนาแล้วก็ปรึกษาคนนอกบริษัทมันเป็นวิธีของเขาในการพาตัวเองออกจาก Echo Chamber ค่ะเวลาที่เราอยู่ในตำแหน่งบริหารสูงๆแล้วเนี่ย ทุกคนในบริษัทจะพยักหน้าเห็นด้วยกับเราหมดเลย ฟังดูปกครองง่ายจัดการง่ายใช่ไหมออฟฟิศแบบนี้ คำตอบคือผิดค่ะ พอเราก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆแล้วเนี่ย คนจะเลิกพูดความจริงกับเราค่ะ แต่เขาจะเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่เขาคิดว่าเราอยากจะได้ยินแทน วัฒนธรรมองค์กรแบบนี้จะทำให้คนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่กล้านำเสนอไอเดียหรือว่าวิธีการใหม่ๆ หรือกระทั่งว่าถ้าเกิดสิ่งที่เราทำมันผิดหรือว่ามันไม่สมควรทำแบบนี้นะก็จะไม่มีใครกล้าเตือนแต่ว่าพวกเขาจะเอาไปบ่นแล้วก็ไปนินทารับหลังแทนค่ะชีวิตใน Echo Chamber เนี่ยก็เหมือนกับเราอยู่ในถ้ำที่ไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปก็จะมีแต่เสียงห่อหมกเฮนดี้เฮนง่ามสะท้อนกลับมาหาเราสุดท้ายเราก็แวดล้อมตัวเองด้วยคนที่คิดเห็นแบบเดียวกับเราเวลาจ้างคนใหม่เข้ามาก็จะได้คนแบบเดิมที่คิดเห็นแบบเดิมเข้ามาสมทบเพิ่มอีก ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้เราขังตัวเองอยู่ในถ้ำที่มีแต่เสียงของเราก้องอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ การมีชีวิตอยู่ใน Echo Chamber จะทำให้เราไม่มีวันได้ฟังอะไรใหม่ๆ อะไรที่มีค่าที่สำคัญที่จำเป็น เพราะว่าผู้คนในถ้ำของเราเขาเลือกแหละที่จะไม่เล่าเรื่องพวกนั้นให้เราฟัง แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่าตัวเองติดอยู่ใน Echo Chamber ไหม ถ้ำถัดมาชื่อว่า Filter Bubble แปลตรงตัวก็คือฟองสบู่คัดกรองข้อมูลค่ะ อันนี้เป็นถ้ำที่เกิดจากอัลกอริทึมคุณเคยสังเกตหน้าฟีดโซเชียลมีเดียของตัวเองไหมคะ มันรู้ได้ยังไงนะว่าเราสนใจอะไร แล้วทำไมมันถึงแนะนำแต่เรื่องน่าสนใจมาให้เราเต็มไปหมด เรื่องที่เพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อกี้ยังไม่ทันกดเซิร์ชหาข้อมูลด้วยซ้ำแต่คอนเทนต์เรื่องนั้นมันก็มีขึ้นมาเสิร์ฟบนหน้าฟีดของเราเรียบร้อยแล้วว่าแล้วเราก็จิ้มเข้าไปดูคอนเทนต์นั้น ทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูหรอก แต่มันก็อยากรู้นี่นาว่าคอนเทนต์เนี้ยข้างในจะเป็นยังไง ถ้านานๆทีเป็นแบบนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้า เราอาจถูกขังอยู่ในฟองสบู่คัดกรองข้อมูลโดยไม่รู้ตัวก็ได้ คุณอาจจะคิดว่าอ้าวก็ฉันชอบแมวดูคลิปแมวน่ารักน่ารักมันก็ดีต่อใจออกแล้วมันเสียหายตรงไหนกันล่ะ แต่ว่าการทำงานของอัลกอริทึมมันไม่ได้เป็นแบบนี้เฉพาะกับคลิปน้องแมวหรือว่างานอดิเรกฮีลใจของเรานะสิคะอัลกอริทึมทำงานแบบเดียวกันเลยกับข่าวสารกับการเมืองรวมถึงดราม่าที่อยู่ในกระแสด้วยค่ะเป็นต้นว่าคุณอาจรู้ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณกินข้าวมื้อล่าสุดที่ไหนแต่คุณอาจไม่รู้ว่าเมืองเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษเพิ่งประกาศสภาวะล้มละลายมาสดๆร้อนๆเลยค่ะใช่ค่ะเมืองก็สามารถล้มละลายได้ด้วยนะคะอัลกอริทึมวิเคราะห์พฤติกรรมของเราได้เด็ดขาดมากกว่าที่เรารู้จักตัวเองซะอีกแล้วมันก็จะคอยเสิร์ฟข้อมูลแบบที่มันเชื่อว่าคุณอยากรู้ให้เรามากจนเกินพอเลยล่ะค่ะจนคุณเชื่อว่าสิ่งที่ฉันรู้ดีที่สุดถูกต้องที่สุดและใครๆเขาก็เห็นด้วยกับฉันทั้งนั้นแหละโดยที่คุณไม่ได้มองเห็นเลยว่าข้างนอกฟองสบู่ของตัวเองมันยังมีข้อมูลอื่นๆที่อัลกอริทึมคัดกรองแล้วเลือกจะไม่เสิร์ฟให้คุณอยู่อีกเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะในอดีตเวลาเราอ่านนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์เราจะมีทีมบรรณาธิการคอยเป็นคนคัดกรองข้อมูลข่าวสารให้มันหลากหลายแล้วก็รอบด้านมาให้เราแต่
แต่กับเทคโนโลยีไม่เหมือนกันถึงเราจะมีอินเทอร์เน็ตมาหลายปีหรือว่ามีโซเชียลมีเดียมาสักระยะแล้วก็ตามแต่ว่าจริยธรรมทางเทคโนโลยีก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาแบบเดียวกันกับที่เรามีจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจหรือสิ่งที่เรียกว่าจรรยาบรรณของสื่อหรอกนะคะนี่คือฟิลเตอร์บับเบิลถ้ำของฟองสบู่คัดกรองข้อมูลค่ะคุณคิดว่าตัวเองติดอยู่ในถ้ำนี้ไหมคะถ้ำที่ 3เป็นเรื่องถ้ำของเพลโตค่ะลองคิดภาพว่าถ้าเกิดตัวคุณเป็นนักโทษคุณถูกล่ามให้นั่งติดอยู่กับที่ในถ้ำขยับตัวไม่ได้เลยทำได้แค่นั่งมองตรงๆไปข้างหน้าที่เป็นผนังถ้ำเท่านั้นด้านหลังของคุณมีฉากยกสูงแล้วก็มีกองไฟตรงฉากยกสูงนั้นมีคนถือวัตถุต่างๆแล้วพอแสงไฟมากระทบตัววัตถุก็เลยทำให้เกิดภาพเงาขนาดใหญ่ทาบอยู่บนผนัง นักฉายภาพเงาเหล่านั้นก็จะคอยส่งเสียงแล้วก็สร้างภาพต่างๆนานาตลอดทั้งวันทั้งคืนคุณซึ่งขยับตัวไม่ได้เลยแล้วก็ทั้งชีวิตไม่เคยได้ออกจากถ้ำแห่งนี้ด้วยคุณทำได้เพียงมองดูเงาบนผนังแล้วก็เชื่อว่าเงาคือความจริงเงาคือของจริงคุณฟังเรื่องนี้แล้วก็คงสงสัยว่าคนเรามันจะเข้าใจผิดไปขนาดนั้นได้ไงกันทำไมถึงจะไปเชื่อล่ะว่าเงามันเป็นของจริงคำตอบก็คือเพราะว่านั่นน่ะคือทั้งหมดแล้วที่นักโทษเขารู้จักยังไงล่ะคะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งคุณถูกปล่อยค่ะโซ่ตรวนของคุณถูกถอดออกคุณสามารถเคลื่อนไหวได้โดยอิสระคุณหันหลังกลับไปแล้วก็ได้เห็นฉากกั้นได้เห็นวัตถุที่เป็นต้นกำเนิดเงาแล้วคุณก็ได้เห็นกองไฟตาของคุณพร่ามัวไปหมดเพราะว่าคุณไม่ชินกับแสงคุณไม่เคยมองเห็นไฟแบบตรงๆมาก่อนคุณก็อึ้งไปพักหนึ่งเพราะว่าภาพเงาใหญ่โตที่คุณเห็นมาตลอดชีวิตเงาที่ทำให้คุณกลัวเงาที่ทำให้คุณตื่นเต้นจริงๆแล้วก็เป็นแค่วัตถุชิ้นเล็กแค่นี้หน้าตาแบบนี้เองเหรอเรื่องยังไม่จบแค่นั้นเพราะคุณจะได้เดินออกจากถ้ำด้วยค่ะพอหลุดออกจากปากถ้ำได้เจอแสงสว่างของดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรกคนที่เกิดแล้วก็เติบโตมาในถ้ำมืดๆอย่างคุณรู้สึกแสบตาแล้วก็แสบผิวไปหมดดวงอาทิตย์เจิดจ้าเกินไปมองดวงอาทิตย์ตรงๆไม่ได้เลยคุณทำได้เพียงมองผืนดินผืนหญ้าคุณเห็นเงาของต้นไม้ที่ทาบทับลงกับพื้นก่อนจะขยับสายตามองไปถึงจะได้มองเห็นต้นไม้จริงๆข้างหน้าพอดวงตาของคุณปรับสภาพได้คุณก็ได้มองเห็นแล้วว่าโอ้โหสรรพสิ่งช่างสวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์คุณเริ่มมองเห็นและเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรสุดท้ายคุณก็สามารถมองดวงอาทิตย์มองดวงจันทร์แล้วก็มองดวงดาวได้โอ้คุณดีใจเกิดความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีท่วมท้นคุณรีบวิ่งปรีกลับเข้าไปในถ้ำอยากจะเอาความจริงไปบอกเล่าให้เพื่อนๆนักโทษของคุณได้ฟังได้รู้จริงๆแต่ว่าพอตัวคุณกลับเข้าสู่ถ้ำมืดๆตาของคุณก็ไม่ชินกับความมืดอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ดวงตาของคุณชินกับแสงสว่างไปแล้วคุณก็เลยหกล้มแล้วก็เดินชนโน่นนี่ไปหมดเพื่อนนักโทษของคุณก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นพวกแกออกไปนอกถ้ำน่ะสิตาของแกถึงถูกทำลายหมดคุณก็ยังไม่ละความพยายามคุณเล่าให้พวกเขาฟังว่าเนี่ยข้างนอกนั้นมีอะไรบ้างสวยงามแค่ไหนนะคุณเล่าให้พวกเขาฟังว่าภาพเงาที่พวกแกมองเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเลยนะแล้วไอ้สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ตอนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างหรอกคุณคิดว่าเพื่อนนักโทษของคุณจะมีปฏิกิริยายังไงคะดีใจโหจริงเหรอรีบพาเราไปพบแสงสว่างด้วยเถอะคุณคิดว่าเขาจะตอบแบบนั้นไหมคะไม่หรอกค่ะพวกเขาจะหัวเราะเยาะคุณเขาจะหาว่าคุณเลอะเทอะบอกว่าคุณโดนล้างสมองไปแล้วเพราะว่าออกไปนอกถ้ำมาบางคนก็จะไม่พอใจคุณมากๆเลยเพราะคุณทำให้ความเชื่อตลอดชีวิตของเขาปั่นป่วนไปหมดบางคนก็ถึงขั้นขู่ว่าจะฆ่าคุณเลยก็มีวันนี้เล่าเรื่องถ้ำของเพลโตเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะใครอยากอ่านต่อไปหาอ่านต่อได้ใน The Republic เล่ม 7เป็นบันทึกบทสนทนาระหว่างโสเครติสกับกลาวคอนค่ะแล้วคุณล่ะคะวันนี้ติดอยู่ในถ้ำของเพลโตหรือเปล่าว่าแต่คนสร้างภาพที่ทำให้เกิดเงาพวกเขาเป็นใครทำไปเพื่ออะไรกันแน่นะเอาละไม่ว่าจะถ้ำไหนๆไม่ว่าจะ Echo Chamber Filter Bubble หรือว่าถ้ำของเพลโตก็ดีเราแต่ละคนต่างก็มีถ้ำเป็นของตัวเองทั้งนั้นล่ะค่ะ
แต่ข่าวดีคือเราสามารถหลุดออกจากถ้ำได้นะ นัดมี3สเต็ปง่ายๆมาฝากค่ะ เริ่มต้นได้โดยการท้าทายความเชื่อของตัวเอง ถามตัวเองกลับว่าจริงเหรอ ฉันเป็นคนไม่มีความสามารถ จริงเหรอ ฉันไม่มีวันประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคนอื่นเขา จริงเหรอ เวลาเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จริงเหรอ เพราะจุดๆๆๆพูดจาไม่ดีชีวิตฉันถึงไม่มีความสุข จริงเหรอ ขั้นตอนที่ 2 ให้เปิดรับมุมมองใหม่ๆ มุมมองแบบที่ต่างกับวิธีคิดและความเชื่อที่แล้วมาของตัวเอง ขั้นตอนที่ 3 ออกนอกคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง บอกตัวเองให้ลองทำดู ยังไม่ต้องเชื่อหรอกนะคะ แค่ลองทำดูเท่านั้นแล้วทำไปเลย ให้ตัวเองได้รู้ว่ามันไม่ได้มีวิธีคิดแค่แบบเดียวอย่างที่เราเชื่อมาตลอดชีวิตนะ และฉันแค่ลองทำดูเท่านั้น ถ้าลองทำดูแล้วดีแล้วเหมาะกับตัวเองก็ทำต่อไป แต่ถ้าไม่ก็แค่หยุดแล้วกลับไปทำข้อ 2 หาวิธีใหม่เท่านั้นเองจำไว้ว่าโลกนี้กว้างใหญ่แล้วก็อุดมสมบูรณ์กว่าที่ดวงตาของเรามองเห็น แต่ที่เรามองไม่เห็นก็เป็นเพราะว่าเราขังตัวเองอยู่ในถ้ำมานานเกินไปเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าคุณพร้อมแล้วเดินออกไปรับแสงสว่างข้างนอกถ้ำกันเถอะค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ